ผมเองเนี่ยมาเช้าเพราะว่าวันนี้มาส่งลูกชายนะครับเพราะว่าเขาไปเข้าค่ายลูกเสือนะก็เลยมาเช้านะครับมาเช้าแล้วก็ยังไม่อยากเข้าออฟฟิศนะครับก็จะมานั่งร้านกาแฟก่อนนะปกติเพื่อนๆทานกาแฟกันยามเช้าทานกาแฟอยู่แล้วหรือเปล่าครับนะผมเองก็ตอนเช้าก็ทานกาแฟนะก็กินแต่ก่อนไม่ได้กินอเมริกาโน่นะครับกาแฟดำเนี่ยไม่ได้กินกาแฟดำครับแต่ก่อนนี่กินกาแฟแบบคุยอินวันเลยเนี่ยจริงๆทีนวันก็กินแหละนะแต่ตอนนี้ชอบกินกาแฟที่มันเป็นแบบไม่ใส่น้ำตาลมากกว่านะพออายุเยอะขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่ากินที่มันมีน้ำตาลแล้วมันไม่ได้ดีกับร่างกายนะครับก็ติดกาแฟดำนะติดกินกาแฟดำอเมริกาโน่โดยมากก็เป็นร้อนนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูหนึ่งท่านนะครับทักทายผมได้นะครับตอนเช้านะเชียงใหม่อากาศเย็นมากๆวันนี้นะครับน่าจะ19-18 องศาแหละไม่รู้ที่อื่นเป็นไงบ้างช่วงนี้เพิ่นว่างานค่อนข้างที่จะแน่นนะครับงานที่แน่นดังนั้นเนี่ยคอนเทนต์ที่อยากทำเนี่ยถ้าจะต้องเตรียมเป็น lab เป็นอะไรเงี้ยมันทำยากนะมันทำยากนิดนึงคือมันต้องเตรียมการเยอะนะครับต่อให้ปกติเวลาผมทำ lab เตรียมการเนี่ยก็จะมานั่งคิดก่อนว่าจะเอาอะไรมาทำนะครับปกติเราก็เตรียมสดกันนะฮะสดๆกันสดๆกันสวัสดีครับคุณคุณพานุแถวไหนใช่ไหมผมอยู่ตรง ผมอยู่เชียงใหม่นะคุณพานุแล้วก็อยู่ใกล้ๆสี่แยกหนองหอยเขาเรียกว่า89พลาซ่านะครับ89พลาซ่าที่นี่เป็นคอมมูนิตี้มอลล์ไหมน่าจะเป็นนะเพราะว่ามีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ก็เพิ่งมาตั้งได้ปีที่แล้วนะครับกว่ามีอาหารการกินเยอะถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่ถ้ามาแถวๆนี้ก็เยอะครับคนจีนก็เยอะแถวนี้นะคนจีนเยอะเลยนะคือยามเช้าเนี่ยมันยังไม่มีใครมาหรอกนะครับปกติเขาก็จะมีตลาดนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะได้แต่ว่าถ้ามาช่วงเวลาแบบเที่ยงเนี้ยแทบจะไม่มีที่จอดรถเหมือนกันนะครับโอ้สวัสดีทุกคนครับอ้าวอยู่แถวสารพีโอเคครับอยู่เชียงใหม่เหมือนกันเหรอดีครับได้เข้ามาทักทายกันนะครับเพื่อนๆนะผมอยู่แถวๆตรงนี้แหละครับออฟฟิศก็อยู่ใกล้ๆเมืองนี่แหละนะครับห่างจากสนามบินสัก5 นาที10 นาทีนะครับช่วงนี้ก็สบายดีนะครับอากาศเย็นๆเนี่ยสบายดีไหมทุกคนนะอันนี้ใช้มือยกนะครับเนี่ยไม่ได้มีไม้พอดีไม่ได้เอาไม้แบบนี่นะฮะยกต้องยกอย่างเงี้ยยกอย่างเงี้ยนะมันอาจจะไม่สะดวกหน่อยแล้วก็สั่นๆขอโทษทีนะครับจริงๆสัปดาห์ที่แล้วนะเล่าให้ฟังว่าผมได้มีโอกาสได้คุยงานกับลูกค้านะครับคุยงานกับลูกค้าเล่าประสบการณ์พวกเราฟังว่าไอ้ทำงานไอทีเนี่ยมันเอาเข้าจริงมันก็มีปัญหาคล้ายๆกันเกือบทุกที่นะคือระบบมันไม่นิ่งเนี่ยมันเป็นปัญหานะครับมันเป็นปัญหาระบบไม่นิ่งไม่พอแล้วอันหนึ่งที่พี่เจอก็คือว่าไอ้คนที่ให้บริการเขาก็ไม่ยอมที่จะแบบให้ความรู้ก็ทำให้แบบจะดูระบบตัวเองงานเวลาเราจ้างเขามาทำงานให้ใช่ไหมนะครับบางบริษัทเข้ามาทำให้เนี่ยเขาก็กักเต็มที่เลยแล้วไม่ให้ความรู้เราอันนี้ที่ผมเจอลูกค้าที่ผมได้ไปคุยด้วยนะแต่คาแรคเตอร์ของผมไม่ได้ทำงานอย่างนั้นนะครับเพราะว่านะถ้าเขาดูแลตัวเองไม่ได้ใช่ไหมเหมือนพวกเราเนี่ยเป็นไอทีแล้วเราดูแลตัวเองไม่ได้เราก็รู้สึกอึดอัดใช่ไหมนะจริงๆหลายๆอย่างที่พอมันเกิดปัญหาแล้วมันแก้ปัญหาช้าเพราะว่านี่แหละเราเองเนี่ยไม่ได้ดู100%นะครับเราอาศัยคนอื่นเหมือนกับเราอาศัยจมูกคนอื่นหายใจอันเนี้ยลำบากเลยนะนะครับซึ่งผมเจอหลายๆที่ที่ให้คำแนะนำคำปรึกษาไปนะครับแล้วก็หลายๆที่ก็เห็นว่าทำงานแล้วได้คุยกันได้ตกผลึกร่วมกันแล้วก็ได้รับใช้อะไรเงี้ยนะผมก็ได้ช่วยงานเขานะครับก็เขาก็แชร์ประสบการณ์ว่าหลายๆองค์กรเนี่ยผู้รับเหมาด้านไอทีหรือผู้ให้บริการด้านไอทีไม่ค่อยที่จะให้ข้อมูลนะพอเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนี่ก็จะมีปัญหากันนะอย่างเช่นโปรแกรม
โรงแรมโปรแกรมนั่นโปรแกรมนี่อะไรเงี้ยครับปัญหานะหรือโปรแกรมบัญชีโปรแกรมอะไรเงี้ยถ้าเข้ามาแล้วนะเราไปแตะไปแก้อะไรนะกลายเป็นพวกนี้นะครับมาขึงขังใส่ลูกค้าใส่เขาอะไรเงี้ยในฐานะที่เขาเป็นไอทีอะไรเงี้ยเนี่ยคือปัญหานะทุกที่ก็เป็นอย่างนี้นะหลายๆที่เลยนะครับพอเรามีคนไอทีดูแลระบบพอเราเอาซอร์สซอฟต์แวร์ต่างๆที่มา implement ในธุรกิจเราเป็นคนดูแลประสานงานอย่างเงี้ยมันก็มักจะเกิดคอนฟ lict ได้นะครับแล้วข้อจริงเนี่ยผมว่าถ้าถามความเห็นของผมนะวิธีการที่ดีที่สุดก็คือว่าเราเองต้องหาทางที่จะคุยกับคนที่เอาโปรแกรมมา implement ในบริษัทเราอะสมมุติเราทำโรงงานอยู่ใช่ไหมเราทำอะไรก็ตามแล้วเรามีโปรแกรมพวก ERP ในบริษัทเนี่ย ERP ในบริษัทเราเราก็ต้องคุยกับทางผู้ implement เพราะเราคือคนเตรียมระบบให้ใช่ไหมนะครับเขาก็ต้องให้ความรู้ว่าระบบเนี่ยมันส่วนประกอบอะไรบ้างเราโดยมากเราจะไปรู้แค่ฝั่งของ client นะครับโทษทีนะพอดีลูกอมนะเราจะรู้แค่ฝั่งปลายทางไงเราจะรู้แค่ฝั่ง user นะพอรู้แต่ user ปุ๊บเกิดปัญหามาเซิร์ฟเวอร์ไม่รู้เพราะว่าเราก็อยากรู้แหละแต่บริษัทเนี่ยเขาไม่ยอมแบบให้เรารู้นะครับแต่จริงๆเนี่ยอย่างที่รักทำงานเนี่ยต่อให้เราเนี่ยนะเขาบอกเขากันความรู้เราแต่วิธีการของเราต้องหาวิธีการให้ได้วิธีการที่จะแนะนำก็คือหนึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าซอฟต์แวร์เนี่ยหรือโปรแกรมที่เอามาใช้ในบริษัทเรามันเป็นแบบไหนมันเป็น client server นะหรือมันเป็นแบบไหนนะ client server บางทีมันก็มีอย่างเช่นที่ลูกที่ user เนี่ยมันก็จะแชร์แบบผ่านไรแชร์ไปนะครับเหมือนโปรแกรมบัญชีบางโปรแกรมมันแชร์ไปปุ๊บเนี่ยมันไปเอาแล้วก็กำหนดสิทธิ security ใช่ไหมแล้วก็ double click .exe บนเซิร์ฟเวอร์มันก็ใช้งานได้แหละอันนี้แบบอีกแบบหนึ่งเป็น client server อีกแบบหนึ่งอันนี้เราต้องแกะว่าโปรแกรมเนี้ยจาก client วิ่งเข้ามาใช้งานรูปแบบการใช้มันเป็นยังไงนะลองไปดูนะที่ออฟฟิศของตัวเองสมมติตัวเองเป็น IT support ใช่ไหมเป็น system admin ก็ได้ IT admin ก็ได้ engineer ก็แล้วแต่ถ้าเราดูแอปพลิเคชันนะแบบที่หนึ่งก็คือ client วิ่งเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ใช้ยังไงใช้ผ่านการแชร์แบบที่หนึ่งเลยนะแบบนี้ก็ต้องเข้าใจ architecture เซิร์ฟเวอร์ข้างในเราเข้าไปดูเห็นเป็น Windows Server แน่นอนถูกไหมเป็น Windows Server แน่นอนแล้วข้างในมันมีอะไรอีกไหมแล้วมันอยู่ในไหน Data ไปแกะเพราะเราคือคนดูระบบอยู่แล้วนี่เราต้องเข้าใจแล้วเอามาเขียนผังซอฟต์แวร์ architecture ที่ของระบบที่เราดูอยู่ประโยชน์ก็คือมันจะทำให้เราได้มองภาพออกว่าโปรแกรมนี้มันทำงานยังไงบางทีมันเกี่ยวกับ user ได้ตั้งค่าหน้ากระดาษนั่นโน่นนี่ก็ว่ากันไปเราก็จะได้เห็นภาพรวมของโปรแกรมมันจะง่ายเลยนะในการดูแลเนี่ยต่อมา client server อีกแบบหนึ่งมันก็คือ client ที่เป็นโปรแกรม Windows application ใช่ไหม Windows application มันวิ่งเข้าไป connect ที่ database server database server เป็นอะไรเป็น SQL server เป็น Oracle หรือเป็นอะไรหรือเป็น MySQL หรือ Postgres หรือยี่ห้ออะไรโดยมากในทางธุรกิจก็ใช้ SQL server ก็ใช้ SQL server ฝั่ง client เวลาจะเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์มันก็ต้องมี connection ไปยัง database ใช่ไหม connection string หรือกำหนดเป็นแบบไหนหรือเป็น ODBC OnlyDB Microsoft Jet ทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับฝั่ง client ต้องมีอะไรฝั่งเซิร์ฟเวอร์ต้อง connect ยังไงนะครับผมไปดูระบบบัญชีให้ลูกค้าหลายๆที่ซอฟต์แวร์ด้าน ERP หรือ MAS หรืออะไรก็แล้วแต่ของลูกค้าหลายๆที่นะครับซึ่งการที่เราเข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ยมันทำให้ผมเองก็ได้รับความยอมรับจากลูกค้าที่ผมทำงานด้วยนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องยากไหมมันก็เป็นเรื่องที่ยากไหมมันก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาทักษะนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่ควรจะทำนะครับมันเป็นสิ่งที่ควรจะทำเพราะว่าเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราจะเห็นธรรมชาติของโปรแกรมของพฤติกรรมของซอฟต์แวร์ในองค์กรของเราจะเห็นเลย
นะนะครับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งยวดเหมือนกันอีกด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งยวดอีกคือถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันจะเกิดคุณค่ากับเรานะในตลาดการทำงานเนี่ยที่เราทำงานน้อยคนนักที่จะให้ความสนใจเรื่องพวกนี้แต่พวกเราเนี่ยกลับได้ถูกเขาเรียกว่าไงดีให้เข้าใจบางส่วนนะครับจริงๆถ้าสมมติว่าอยากเก่งอยู่องค์กรใหญ่ดีไหมอยู่องค์กรใหญ่สิ่งที่ผมเห็นก็คือเขาจะแบ่งหน้าที่กันยิบย่อยนะครับองค์กรใหญ่ๆยิบย่อยนะครับพอยิบย่อยนั่นหมายความว่าเราดูเหมือนเป็นสเปเชียลิสต์ไอ้คำว่าสเปเชียลิสต์บางทีมันก็ดูเท่แต่ในขณะเดียวกันมันเหมือนกับตาบอดคำช้างในขณะเดียวกันมันก็ดูเหมือนตาบอดคำช้างคือคำว่าสเปเชียลิสต์มันหมายความว่าเชี่ยวชาญเฉพาะฝั่งเรื่องนี้แต่พอซูมเอาออกมาตัวเองออกมาตัวเองซูมอินมากๆเนี่ยก็คือทำงานรายละเอียดนะซูมออกมาเราดันไม่รู้เรื่องอื่นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคุณค่าที่เราจะได้จากตรงนั้นมันก็มีแหละถ้าในแง่ความเป็นสเปเชียลิสต์คนก็ต้องการนะไม่ใช่ไม่ต้องการแต่ถ้าในแง่ของการที่จะพัฒนาตนเองได้เร็วกว่าและเห็นภาพทั้งหมดมากกว่าเนี่ยก็ต้องหาจังหวะโอกาสที่เราเนี่ยรับผิดชอบระบบส่วนอื่นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย mindset ของคนไอทีโดยเฉพาะคนที่เป็น engineer level พวกนี้ขึ้นมาเนี่ย support อย่างเงี้ยนะครับทุกคนเนี่ยต้องมี mindset ว่าเราต้องไม่รู้แคบเราอาจจะรู้ลึกได้แล้วเราต้องรู้กว้างขึ้นมาได้นะรู้ลึกก็ต้องเก่งความหมายที่รักก็คือเวลาเราทำเรื่องอะไรอย่างเช่นเราดูเรื่อง Windows Server เราดูเรื่อง Exchange เราดูเรื่อง Database เราดูแอปพลิเคชันในบริษัทเราใช่ไหมหรือแม้กระทั่งเราดูโปรแกรมแอนตี้ไวรัสเราดูโปรแกรมเราเป็นคนดูเรื่องแบ็กอัพเราเองก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีคือเราต้องเก่งถ้าเราไม่เก่งเราเองก็จะไม่สามารถที่จะต่อยอดไปส่วนอื่นได้ต้องเก่งตรงนี้ก่อนเก่งจะรู้ได้ยังไงว่าเก่งรู้ได้ยังไงว่าเก่งวิธีการพิสูจก็คือหนึ่งละนะครับเก่งในอุดมคติตัวเองกันเก่งในอุดมคติตัวเองทำยังไงพูดเก่งในอุดมคติของตัวเราเองก็คือหนึ่งแหละเราก็ต้องตั้งโจทย์ว่าแบ็กอัพใช่ไหมในเมื่อมันแบ็กอัพการแบ็กอัพสักเซสเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆนะครับหลายคนเนี่ยพี่รักครับผมก็ทำระบบแบ็กอัพนั่นแหละครับพี่ทำมันแบ็กอัพสักเซสครับพี่อันนี้สเต็ปแรกที่อย่างน้อยเข้าใจเครื่องมือเข้าใจ tools เข้าใจเครื่องมือที่เราใช้คุณจะใช้ Veeam คุณจะใช้ Acronis Backup คุณจะใช้ Commvault คุณจะใช้ Veritas Symantec อะไรอีกล่ะที่ไม่พูดถึงคุณจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ตามคืออย่างน้อยคุณเข้าใจ tools ว่าติดตั้งยังไงและจะเซตให้มัน backup virtualization backup on prem ใช่ไหมเรารู้หมดเลยนะอันนั้นคือเป็นพื้นฐานที่ดีที่เยี่ยมมากเลยที่ได้นะครับแต่มันมีอีกระดับหนึ่งไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วนะเอาวิธีคิดเนี้ยไปใช้กับระบบอื่นๆนะระดับที่พี่รักบอกก็คือว่าน้อยคนนักที่จะมองให้มันยกระดับตัวเองขึ้นได้แต่พี่รักจะแนะนำอย่างนี้ว่าทำแบ็กอัพนอกจากดูว่าเซตอัพซอฟต์แวร์แบ็กอัพยังไงแล้วแบ็กอัพจ็อบมันทำงานยังไงแต่ถ้าไปมองดูดีๆดูเหมือนว่าระบบที่เราออกแบบเนี่ยมันดูง่ายไปไหมมีแบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์แบ็กอัพได้จบขั้นกว่าก็คือมาดูก่อนว่าแบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์ถ้าจะต้องแบ็กอัพให้เร็วแบ็กอัพเซิร์ฟเวอร์นี่จะต้อง RAM เท่าไหร่ CPU เท่าไหร่ Sizing เท่าไหร่ Disk เวลา format Disk สมมุติมันเป็น Windows Server นะครับ format Disk คุณจะต้อง format ด้วย cluster size เท่าไหร่บางทีนี่มันมีผลเลยนะครับเคย format ได้ดีใช่ไหม format ได้ดีได้ C ได้ E ได้ของ Windows มันจะมี block size อยู่นะครับจริงๆเรื่อง block size cluster size พวกนี้เนี่ยมันมีความสำคัญนะครับถ้าไปดูให้ดีมันสามารถถ้าเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์คุณควรจะ format ด้วย64K ไหมหรือ 4K default หรือกี่ K อันนี้ไกด์ไลน์ให้มันมีผลแหละนะครับระบบการเก็บข้อมูลขนาดใหญ่การเขียนอ่านไฟล์เป็นยังไงขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยเป็นต้นแบ็กอัพก็เหมือนกัน by design นะควรจะมีไดดีเลยหรือได E
หรือดึงไรต์มาจากไหนเพื่อแบ็กอัพและต้องการที่จะแบ็กอัพเร็วถูกไหมและหลายองค์กรเนี่ยมีแบ็กอัพก็จบตอนแบ็กอัพเนี่ยนะครับถ้าออกแบบไม่ดีมันก็จะแบ็กอัพช้าถ้ามันแบ็กอัพช้าคาดหวังว่าจะกู้คืนระบบได้เร็วไหมก็แน่นอนว่าแบ็กอัพ1 ชั่วโมงถ้าแบ็กอัพฟูล1 ชั่วโมงถ้าต้องรีสโตร์กลับไปแบบฟูลแน่นอนเวลาคุณรีสโตร์กลับไปคุณก็ต้องรีสโตร์เอากลับไปในกรณีที่เป็นทั้ง VM entry ใช่ไหมรีสโตร์กลับไปเนี่ยสมมติว่ามันมี1 เทราไบต์มันก็ต้องมี1 เทราไบต์กลับไปถ้าจำเป็นจะต้องใช้วิธีนี้มันมีวิธีอื่นที่ดีกว่าถ้าจะรีสโตร์แบบให้ใช้เร็วๆมันก็ต้องมีวิธีที่ดีกว่าก็ต้องคิดเหมือนกันแต่ถ้าต้องใช้วิธีแบบแบ็กอัพกลับมาเท่านี้8 เทราไบต์สมมติ8 เทราไบต์1 วันรีโซ8 เทราไบต์1 วันใช่ไหมกลับไปเมื่อกี้ก่อนเดี๋ยวจะไปไกลคือเราก็มองว่าเฮ้ยถ้าเราอยากแบ็กอัพเร็วแบ็กอัพฟูลเนี่ยมันต้องดูที่แบ็กอัพฟูลเพราะซอฟต์แวร์แบ็กอัพทุกวันเนี่ยมันเป็น incremental forever แบ็กอัพ VMware เงี้ยมันเป็น change block tracking ยี่ห้ออื่นๆ Nagivo นั่นโน่นนี่เป็นหมดเลยเป็นแบบนี้หมดนะดังนั้นไอ้เรื่องพวกนี้เราเองถ้าให้ความสำคัญให้ความใส่ใจเราจะได้ความรู้เราก็จะกลับไปสู่ว่าเฮ้ยจะดีไซน์เซิร์ฟเวอร์จะเอาฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์ SATA ได้ไหมเรทของเซิร์ฟเวอร์เป็นยังไงดีไซน์เซิร์ฟเวอร์สตอเรจจะต้องเป็นยังไงมันถึงจะเร็วเนี่ยสำคัญแทนที่เราจะคิดแค่ว่าเอ้ยแบ็กอัพเสร็จแล้วครับพี่สบายใจเฮ้ผมมีแบ็กอัพแล้วผมแบ็กอัพสักเซสแล้วมาดูเรื่องพวกดีไซน์ว่าจะออกแบบเซิร์ฟเวอร์ยังไงให้มันแบ็กอัพเร็วจะออกแบบเซิร์ฟเวอร์แบ็กอัพยังไงหรือออกแบบสตอเรจที่เป็นสตอเรจแบ็กอัพยังไงให้เวลามันกู้คืนมันก็กู้คืนไวเหมือนกันนี่ก็เป็นสิ่งที่แนะนำต่อมาแบ็กอัพเนี่ยเรามี VM เรามีอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยนะครับเราจะจัดการจ็อบแบ็กอัพยังไง VM มีจะ70 VM 80 VM ต้องทำไงอันนี้ก็ต้องคิดดังนั้นกำลังจะบอกว่าก็ต้องคิดเพิ่มว่า RTO RPO RPO มันคืออะไร RPO มันคือ backup policy นะถูกไหม recovery point object มันคือ backup policy นะว่าจะเก็บไว้นานเท่าไหร่ยิ่งเก็บนานยิ่งเปลือง storage ใช่ไหมแต่จำเป็นไหมต้องเก็บนานทุกอันระบบพฤติกรรมแบบไหน backup ยังไงเนี่ยนะครับเนี่ยพอใส่ใจเรื่อง backup policy คุณก็จะไปใส่ใจว่าแอปพลิเคชันแต่ละแบบมันเป็นยังไงวะมันจะต้อง backup ยังไงมันจะต้องยังไงกู้คืนยังไงนะครับก็ต้องไปเรียนรู้ด้วยว่าแอปพลิเคชันที่เรามีในองค์กรเรามันมีกี่แบบแบ็กอัพแล้วเราจะต้องแบ็กอัพอะไรบ้างให้มันครบองค์ประกอบนะต้องแบ็กอัพให้มันครบองค์ประกอบนะบางทีไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนี้ได้แต่ว่าจอบแบ็กอัพเสร็จจบแต่สมมติว่าเราแบ็กอัพไม่ครบหรือไม่เข้าใจข้างในดีเวลากู้คืนมันอาจจะเกิดคอนฟ lict ก็ได้กู้คืนใน VM ได้แต่อาจจะมีปัญหาก็ได้ก็เกิดขึ้นได้ต่อมาก็นี่ไงแบ็กอัพแล้วมักเจอปัญหาว่าใช้งานไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะเป็นต้นเราก็ต้องไปทดสอบใช่ไหมที่จะกู้คืนจริงเนี่ยแต่หลายองค์กรสบายใจตอนสำรองได้แต่ไม่เคยทดสอบแบ็กอัพเราเองก็ต้องเพิ่มว่าhow to sure restore ถูกไหมครับ how to sure restore ให้มันชัวร์ทำได้ยังไงนะครับซึ่งงานที่พี่รักทำเองเนี่ยเวลาทำกับลูกค้าเนี่ยเราก็จะคุยกันออกแบบ policy ร่วมกันนะครับแล้วเทสเองเนี่ยเราก็เทสให้ดูแล้วก็สอนวิธีการที่จะ restore เกิดเคส critical จริงๆเนี่ยเราเองเนี่ยเข้าไปช่วยได้เพราะว่าเราเทสประจำเรามีความรู้ตรงนี้เราก็แบ่งปันความรู้ให้คนที่เขาอยู่หน้างานเขาต้องพึ่งพาตนเองได้นะครับบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ทำบ่อยๆอย่างเงี้ยก็ว่ากันนะครับอาจจะขอความช่วยเหลือแต่เราเองในฐานะที่เราเป็น IT ดูแลระบบเราก็ต้องทดสอบท่าในการกู้คืนหลากหลายแบบเห็นไหมเนี่ยทำให้เราแอดวานซ์ขึ้นเรามองเป็นระบบแบบครับมองว่าแล้วรีสโตร์มีท่าไหนอะไรไงฝึกให้หมดทุกท่านะครับพี่รักก็ฝึกเหมือนกันจนกระทั่งเอาเข้าจริงถ้าเราทำบ่อยๆมันจะหลับตาก็รู้เลยแล้วพอเราเข้าใจเชิงระบบดีนะฮะข้อดีก็คือว่าพ
พอเข้าใจองค์ประกอบของระบบดีมันจะสามารถวินิจฉัยหรือวิเคราะห์ได้เลยแบ็กอัพช้าเกิดจากอะไรปัญหาของระบบนี้คืออะไรและถ้าเกิดปัญหาปุ๊บคุณก็จะบอกได้เลยทันทีนะว่าเฮ้ยปัญหามันคือตรงนี้นะปัญหามันคือจุดนี้นะปัญหามันคือจุดนั้นมันจะทำให้เราเป็นโปรเฟชชั่นอลฟังอาการของปัญหาเกิดปุ๊บวินิจฉัยได้เลยอ๋อรู้เลยแทนที่จะตกใจหลงว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไรถูกไหมการที่เราเข้าใจระบบใดระบบหนึ่งอย่างใส่ใจจะเห็นรายละเอียดเพียบและเวลามันเกิดอาการซิมตอมต่างๆเออร์เลอร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าอ๋อพี่บอกเลยว่ามันเกิดจากตรงนี้ซึ่งผมเองนะพี่เล่าให้ฟังเวลาเราเนี่ยทำงานด้านไอทีหรือด้านเอนจิเนียริงหรือทับเบิลชูตติ้งพวกนี้มานานนะครับด้วยที่ว่าเราเป็นคนวางระบบนั้นและเราเข้าใจระบบและเราเข้าใจ System Architecture ของระบบนะเหมือนที่พี่บอกโปรแกรมบัญชีเมื่อกี้ถ้าคุณเข้าใจ System Architecture System Design ของระบบนะคุณจะรู้ว่าอุปกรณ์ตรงนี้แบ็กอัพลงไปตรงนี้แบ็กอัพอย่างนี้replication ไปที่โน่นนะและถ้าจะเกิดการ restore case นี้ต้องทำยังไง restore case นี้ต้องทำยังไงถ้าเกิดมีปัญหาที่ DC restore ไม่ได้ทำไง DR ดึงมาได้ไหมเป็นต้นนะครับก็ถ้าเข้าใจแบบที่พี่รักบอกเนี่ยคุณก็จะเทพ ในความรู้สึกนะคุณก็จะเทพนะครับคนที่มีความอยากจะพัฒนาตัวเองอ่ะแล้วก็เริ่มมองออกอ่ะว่านะครับเดินเข้าไปในองค์กรตัวเองหรือองค์กรคนอื่นก็ตามถ้ามีโอกาสเดินไปคุณก็จะสแกนปลาดเดียวต่อให้รับฟังว่ามันมีระบบนี้คุณก็จะจินตนาการได้ว่าอ๋อที่นี่เขาใช้ระบบแนวนี้นะครับอาจจะนึกไม่ออกว่ามีเซิร์ฟเวอร์อะไรบ้างในออฟฟิศเขาแต่นึกออกแน่นอนว่าองค์ประกอบของระบบลักษณะอย่างนี้เป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้นะครับพอมองเข้าไปเลเยอร์หนึ่งที่พวกเรามักจะให้ความสำคัญก็คือพวกเซิร์ฟเวอร์พวกสตอเรจนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงแล้วก็เป็นเรื่องที่โดยมากชาวไอทีเราเนี่ยก็ต้องดูเซิร์ฟเวอร์พวกนี้ใช่ไหมนะครับงานยากไหมยากนะแต่ว่าถ้าเข้าใจแล้วมันก็สนุกอีกแบบนะครับก็เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องฝึกเข้าใจนะครับอย่างพี่รักเองเนี่ยเรื่องพวก server system network อะไรพวกนี้เราเองเนี่ยมีประสบการณ์อยู่แล้วเลยนะเราพวกเราเองก็ต้องฝึกที่จะเข้าใจ server system virtualization จะยี่ห้อแล้วก็แล้วแต่ฝึกเข้าใจ system architecture มันฝึกเข้าใจจุดแข็งจุดอ่อนมันฝึกเข้าใจเรื่องอะไรนะavailability นะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอะไรที่มันรองรับแอปพลิเคชันในบริษัทเรานะครับอินฟราสตรัคเจอร์พวกนี้ข้างล่างมันก็คือเซิร์ฟเวอร์คุณจะไปใช้คลาวด์มันก็คือเซิร์ฟเวอร์บวกกับ virtualization เทคโนโลยีสักยี่ห้อหนึ่งถูกไหมนะครับดังนั้นก็อย่าถ้าพี่รักเองเนี่ยพี่รักดีไซน์ไม่ได้เหินกับไอ้เทคโนโลยีแบบนี้หรอกนะแต่ว่าพอเราเข้าใจเนี่ยแล้วเราเลือกมาใช้ยิ่งเราเข้าใจมากเราเลือกมาใช้นะครับคนอื่นจะบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้นั่นโน่นนี่แต่ถ้าเราเข้าใจดีเราเลือกมาใช้เราดีไซน์ดีระบบมันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วเพราะเราเข้าใจว่างานเวิร์กโหลดนั่นโน่นนี่องค์กรของเราเป็นอย่างนี้นะมันไม่ได้แตกต่างกันนะว่าเอาระบบ virtualization ขั้นเทพแบบนี้มาใช้กับขั้นแบบนี้ใช้มันจะต่างกันไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวตรงที่ว่าคุณดีไซน์ยังไงแล้วระบบคุณมันมีโหลดเยอะมากน้อยขนาดไหนโหลดฮาร์ดดิสก์เยอะขนาดไหนโหลดแรมโหลด CPU มากน้อยขนาดไหนระบบไอ้ที่คุณดีไซน์ข้างล่างคุณก็แค่ดีไซน์ให้มันสามารถที่จะรองรับงานเวิร์กโหลดขององค์กรเราได้ไอ้ที่พูดนี่เหมือนง่ายนะครับแต่เป็นเรื่องที่จะต้องลงรายละเอียดนะต้องลงรายละเอียดนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการที่จะบอกว่ามันน่าจะดีไซน์ไซซิ่งแบบไหนให้แมทช์กับบิสเนสเราหรือเผื่อโตแน่นอนเป็นประสบการณ์นะครับทำไมพี่รักพูดอย่างนี้ได้ก็มีประสบการณ์แล้วก็ช่วยเหลือหลายๆที่มานะครับดังนั้นมันไม่ใช่เทคโนโลยีว่าจะเป็น Hyper Convert VMware แบบเดิมหรือเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามมันอยู่ที่ว่าหรือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ปกติ on prem เซิร์ฟเวอร์ที่เราติดตั้ง OS แล้วก็แอป
จะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่สาระสำคัญมันไม่ใช่เรื่องเซิร์ฟเวอร์ยี่ห้ออะไรมันคือดีไซน์แบบไหนมากกว่าที่จะมันซัพพอร์ตงานตรงนี้นะครับนั่นแหละถ้าเราพัฒนาตนเองจนกระทั่งให้เข้าใจว่านี่เราจะดีไซน์เห็นระบบพวกนี้แล้วเห็นจากอะไรเห็นจากข้อมูลอ่านข้อมูลเป็นว่างานพวกนี้มันโหลดขนาดไหนนะมันกินทรัพยากรขนาดไหนบางทีเนี่ยนะข้างในเองเนี่ยที่เป็นระบบแอปพลิเคชันในงานเราอะที่เราให้บริการยูเซอร์อยู่เนี่ยพี่จะตายหาโทษทีพี่จะตายคือทำงานแล้วมันแย่performanceแย่แต่ข้างนอกไม่เป็นไรเลยอย่างเงี้ยก็มีเข้าใจไหมครับหลายๆองค์กรเนี่ยใช้งานไปนะระบบช้าขนาดเป็นสเปคโคตรเทพก็ยังช้าอยู่อะไรพวกนี้เห็นไหมมันคนละเลเยอร์นะครับอันนี้พูดเป็นทั้งวันก็ไม่หมดหรอกนะไอ้พวกนี้ก็จะมาบอกว่าวิธีการที่เราจะทำให้ตัวเองทำงานได้ง่ายแน่นอนว่าเราต้องมีความรู้ความเข้าใจที่ดีงานทุกงานเนี่ยมันจะยากอยู่ที่อะไรที่ mindset วิธีคิดของเรานะครับถ้าเราคิดว่ามันยากแน่นอนว่ามันยากอยู่แล้วนะครับถ้าเราคิดว่ามันยากมันจะยากอยู่แล้วแต่สำหรับที่จะบอกว่าคุณต้องมองว่าแม้จะยากแต่ก็มีวิธีที่จะทำการเข้าใจได้คุณต้องเข้าใจมันได้นะครับและคุณเองสามารถที่จะพัฒนาให้เข้าใจจนกระทั่งมันไม่ยากเมื่อคุณเข้าใจความยากที่เคยมีมันจะเริ่มยากน้อยลงถูกไหมใช่หรือไม่ใช่ถูกไหมครับมันก็จะยากน้อยลงมันเกิดจากการที่เราเก่งขึ้นนั่นแหละนะครับแล้วเราก็ขยายไปดูเรื่องอื่นถึงจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเคยยากแต่มันไม่ยากแล้วนะครับคนที่ทำงานยากได้คือความแตกต่างเราอยู่ในตลาดแน่นอนว่ามันถูกแข่งขันเรื่องเราเรื่องคนอื่นเรื่องเพื่อนๆไปปริยายอยู่แล้วใครก็ตามที่ไปยึดติดและไม่พัฒนาตัวเองกับเรื่องง่ายๆคุณทำแต่เรื่องง่ายๆคุณไปมองข้างๆสิว่ามีคนทำเรื่องง่ายๆได้เยอะแยะมากมายถูกไหมคนทำเรื่องง่ายๆได้เยอะแยะมากมายหมายความว่าคู่แข่งเหมือนกันนะเรามีความต่างยังไงที่จะถูกเลือกถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ทำเรื่องยากมากขึ้นพอยากมากขึ้นแทบจะไม่มีคู่แข่งนะครับแทบจะไม่มีตัวเลือกเราแทบจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดถ้าสมมติเราจำเป็นจะต้องทำงานอยู่ในสายตรงนี้นะอยู่องค์กรด้านโน้นนี่ก็ธรรมดานะครับก็ต้องอย่างนั้นแต่แน่นอนว่ามันดีอยู่แล้วเมื่อพัฒนาตนเองได้แล้วก็เก่งนะครับเก่งด้านนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องแน่นอนว่าเมื่อมีเราเก่งได้คนอื่นก็เก่งได้อาจจะมีเหนือฟ้าคนเขาเรียกว่าอะไรนะเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าได้นะเพราะงั้นเราก็เก็บเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะครับเปิดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยแต่แน่นอนว่าด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างในการทำงานนะสุดท้ายแม้พี่บอกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเวลาเราทำงานเป็นทีมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือมันก็ต้องมี leader follower ผู้นำถูกไหมเวลาเราทำงานอะไรก็ตามถูกแต่งตั้งนั่นนู่นนี่ต่างนะครับเราไม่ได้เป็นผู้นำเราก็เป็นผู้ตามในงานนั้นการเป็นผู้ตามเราก็ต้องเป็นผู้ตามที่ดีให้ได้ผู้ตามที่ดีทำไงแน่นอนก็คอยสนับสนุนผู้นำแล้วก็มีข้อคิดเห็นอะไรเสนอแนะลองดิสคัทกันได้เลยเสนอไอเดียไปได้เลยนะครับเป็นผู้ตามที่ดีก็ต้องรับฟังดิสคัทกันกับลีดเดอร์ได้ในขณะเดียวกันเราอาจจะกลายเป็นลีดเดอร์เป็นโปรเจกต์ลีดเดอร์เป็นโปรเจกต์แมเนเจอร์ในงานที่เราทำหรือเราเป็นแมเนเจอร์อยู่ใช่ไหมครับเราเองในฐานะเป็นลีดเดอร์ทำไงเราก็ต้องทำการวางแผนให้ได้เข้าใจงานที่ทำวางแผนให้ได้แจกงานให้เป็นรู้ว่าใครถนัดเรื่องอะไรก็เอามาสนับสนุนงานมาใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็คิดแผนการทำงานแล้วก็อธิบายแผนการทำงานของเราให้เพื่อนร่วมทีมร่วมโปรเจกต์นะลีดเดอร์ก็ต้องใจกว้างที่จะรับฟัง follower แน่นอนสุดท้ายลีดเดอร์ก็ต้องตัดสินใจนะครับว่าแผนนี้จะต้องเป็นยังไงนะครับนะซึ่งการเปิดรับฟัง
follower ก็อาจจะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้แผนที่มันดีมากยิ่งขึ้นหรือดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรแต่เราจะได้สร้างทีมว่ากล้าเสนอความคิดเห็นกล้าเสนอแผนกล้าเสนออะไรดิสคัชชั่นกันจะได้อะไรที่กลมกล่อมลงตัวนะครับบางทีเราคิดคนเดียวหัวเดียวกับเทียมรีบแม้เก่งนะครับบางทีก็เหมือนกับราชสีห์กับหนูเนาะนะก็ช่วยกันนะดังนั้นพี่ก็จะบอกว่านี่แหละการพัฒนาตัวเองถ้าเราพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเราก็จะมีความเก่งมีความแตกต่างนะครับการที่เรารับผิดชอบได้เป็นเรื่องที่ดีหลายคนไม่กล้ารับผิดชอบนะครับหลายคนไม่กล้ารับผิดชอบนะครับหลายคนก็เอาไปให้คนอื่นบ้างอะไรเงี้ยแต่แล้วแต่วัฒนธรรมองค์กรนะอันนี้มันไม่ได้เหมือนกันทุกองค์กรแต่ต่อให้วัฒนธรรมองค์กรแตกต่างกันยังไงถ้าผมแนะนำได้ผมก็จะแนะนำว่าฝึกที่จะขยายขีดความสามารถของตัวเองโดยการรับผิดชอบงานที่ยากขึ้นงานที่กว้างขึ้นแน่นอนประโยชน์มันไม่ใช่เรื่องอื่นใดก่อนประโยชน์มันอยู่ที่ตัวเราได้พัฒนานะครับต่อให้เงินเดือนไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรแต่เราได้พัฒนาตนเองแล้วจะมีประโยชน์อะไรอย่างพี่รักก็มีประโยชน์ในภายภาคหน้าพอเรามีความรู้ความสามารถทักษะตรงนี้ไอ้ทักษะตรงนี้ที่มีแล้วเนี่ยมันจะส่งเสริมให้เราเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เหมือนกันวันนี้มันอาจจะยังไม่เห็นผลแต่สะสมไปเถอะมันจะดีนะครับผมก็เอาความรู้ดีมาฝากกันนะไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่คิดว่าดีก็เลยเอามาถ่ายทอดนะครับดังนั้นก็มีโอกาสเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องพวกนี้ให้ฟังนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันสามารถที่จะเอามาคุยให้นะคนไอทีเนี่ยต้องบอกว่าต้องการกำลังใจพวกเราเนี่ยต้องการกำลังใจเป็นอย่างมากถูกไหมครับเพราะเราเจอปัญหามา mindset ของคนไอทีทำงานถ้าคิดว่าวันนี้ตื่นจากที่นอนแล้วโอ้กูไม่อยากไปทำงานเลยเว้ยกูต้องเจอปัญหาอีกแล้วถ้าเรามี mindset อย่างนี้เนี่ยจะไม่ดีกับตนเองเพราะว่าเราทำงานด้านไอทีแน่นอนมันต้องเจอปัญหาอยู่แล้วนะเพราะเราคือคนที่ถูกออกแบบมาให้แก้ปัญหาให้ชาวบ้านเขานะครับแต่ก็มีวิธีการที่จะไม่ต้องเจอปัญหาบ่อยๆก็คือเมื่อเรามีความรู้การออกแบบระบบที่มันมีปัญหาอยู่ต้องหาจุดต้นตอให้ได้ออกแบบระบบให้มันดีระบบทั้งหลายทั้งมวลที่มันมีปัญหาบ่อยๆหมายความว่าการออกแบบระบบมันไม่ดีการออกแบบระบบไม่ดีมันจะเกิดปัญหาผุดโผล่นะครับเคยเล่นเกมตีตุ่นไหมนั่นแหละตีหัวหนึ่งโผล่หัวหนึ่งนะครับคอนเซปต์มันก็เกิดจากการที่ไม่ได้รู้ total system ไม่รู้ระบบทั้งหมดพอไม่รู้ระบบทั้งหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไรนะครับด้วยความเข้าใจได้แต่สันนิษฐานมั่วๆอันนี้เกิดปัญหาอยู่ล่ำไปนั่นแหละแก้ปัญหามันต้องแก้ปัญหาแบบผู้เข้าใจผู้รู้นะครับดังนั้นเนี่ยใครมีปัญหาด้านไอทีอยู่ตื่นเช้ามาหายใจลึกๆนะครับแล้วก็บอกว่าวันนี้เป็นวันที่วันดีกู๊ดเดย์วันนี้เว้ยแล้วไปทำงานนะปัญหามันเกิดขึ้นหายใจลึกๆนะเรามีหน้าที่เผชิญปัญหาก็จัดการมันซะอย่าให้มันจัดการเรานะจัดการปัญหาซะเราต้องอย่าให้มันจัดการเรานะจัดการปัญหาถ้าเราจัดการปัญหาได้บนความรู้ปัญหานั้นก็จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับแต่เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆนี่น่าจะเกิดจากเรานะน่าจะเกิดจากเรานะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่การพัฒนาตัวเองวิธีคิดทั้งนั้นนะ mindset จะต้องคิดว่าตัวเองมาทำงานแล้วแฮปปี้นะครับแล้วก็มาเจอปัญหาฉันจัดการปัญหานั้นได้นะพอคิดอย่างนี้เราจะไปอินไซต์กับปัญหานั้นเราจะรู้รากลึกของมันและท้ายที่สุดก็จะรู้ว่าแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้นะก็จะไปจมจ่อมอยู่กับปัญหามองหาผู้รู้ช่วยนะครับเราทำงานองค์กรไอทีเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถเอาซอร์สคนข้างนอกมาช่วยได้นะครับคนข้างนอกมาช่วยได้ที่จะช่วยแก้ปัญหาได้คุณก็ไปนั่งพวกเราก็ไปนั่งนึกดูคิดดูว่าจะมีคำถามอะไรที่จะถามพวกเขาแล้วก็พิสูจน์ได้ไงว่าไอ้นี่มาจะช่วยงานได้ซึ่งไอ้ normal sales พวกนี้ไม่ต้องสอนกันหรอกนะครับโอเคสำหรับเช้านี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับดีใจที่เข้ามานะครับนึกว่าตอนเช้าจะไม่มีใครได้ฟังได้ทักทายก็คุณพานุก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผมตลอดก็อย่างน้อยเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมทำก็คิดว่าเป็นเอาความรู้มาแบ่งปันนะแชร์ให้คนอื่นเยอะๆหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับรุ่นน้องอะไรเงี้ยนะพอเข้ามาฟังแบบนี้เนี่ยนะมันก็จะได้คุณประโยชน์บางทีพวกเราไปมุ่งแต่ด้านเทคนิคอะไรต่างๆอย่างเดียว
อย่างนั้นอ่ะ แม้จำเป็นต้องทำแต่ว่าเรื่องวิธีคิดเรื่องอะไรต่างๆเป็นประสบการณ์พวกนี้ก็มาฟังเผื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับโอเคครับงั้นลาก่อนนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ